น้องรักพี่ย่าโอเคเสียงออกยังไงคะไก่ไก่เรียกเปล่าไก่เรียกเปล่าดอกกี้ฟัน เปิดประตูเปียกหน่อยดูหน้าหนูสิเปียกแล้วอ่ะพี่เกลเลี้ยงเต่าไหมคะใช่มีด้วยเหรอบนหลังใช่ไหมเราร้องป่าเกลเลี้ยงไก่ เกลเลี้ยงอะไรคะ คุณยายเลี้ยงไก่กับห่าน เลี้ยงไก่ไก่เสียงออกยังไงคะไก่เรียกเปล่าย่าเข็นเกลเดินไหม พี่เกลลงได้ไหม แต่เหม็นมาก พี่เกลลงได้ไหมคะพี่เกลเดินลงได้ไหมย่าโอเคย่าเกลโอ้รักพี่ย่าน้องรักพี่ย่าโอเคสวัสดีค่ะดอกกี้ดอกกี้สวัสดีค่ะ